พี่ชอบคือของจริงมันสวยมากมันเหมือนแบบมันเหมือนปลอมอ่ะมันเหมือนการวาดรูปอ่ะแต่คือมันของจริงอ่ะสวยมากฮัลโหลทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะวันนี้นะคะมันก็อยู่ที่ดูไบวันนี้นะคะเรากำลังจะไปเที่ยวทะเลทรายกันค่ะเอาวันนี้ฉันก็บินกับน้องโบราไปเที่ยวทะเลทรายกันค่ะทริปแบบแพนอีสโนแพนเนอะใช่อยู่ๆก็แบบไปก็ไปปะใช่ไหมคือในความที่แบบเราต้องบอกก่อนว่าคือในความที่เราเป็นลูกเรือทุกคนคือเขาจะนัดบีฟตอนไหนก็ได้เขาจะนัดบีฟ10 นาทีก่อนขึ้นเครื่องก็ได้หรือจะนัดตอนบ่ายตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่สามารถฟิกซ์เวลาได้เนาะทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าคือเรามาบินเรามาทำงานเนาะไม่ได้มาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอันนี้ก็คือผลกำไรของเราเนอะที่เราไปเที่ยวนั่นนี่นั่นขอหน่อยแล้วกันเนอะเราก็เลยเซตเวลาว่าโอเคงั้นบ่ายโมงละกันซึ่งเดือนนี้มันโอเคตรงที่ว่าไม่ค่อยร้อนมากถ้าเป็นช่วงเดือนก่อนก็อาจจะร้อนเราควรจะmorning trip อะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติก็คือที่ดูไบเนี่ยจะมีแอปคลุกเนาะเดี๋ยวคุณก็จะติดไว้ตรงนี้นะคะก็คือเราสามารถบุ๊กได้เลยแล้วก็เขาก็จะมารับเราที่โรงแรมแล้วก็พาเราไปที่ทะเลทรายแล้วก็มาส่งเราที่โรงแรมเหมือนกันเนาะใช่มันจะเป็นแบบ one day trip แล้วคือมันเหมาหมดเลยถามว่าคุ้มไหมถ้าจองในคุกอะคุ้มแน่นอนค่ะเนาะใช่แล้วก็ราคาที่แบบว่าถูกอยู่อันนี้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลยนะใช่ใช่แค่นี้อันนี้ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ก็คือลองไปสามารถดูมันได้นะบอกทุกคนไปว่าคือเฟิร์นกับน้องโบราณเนี่ยคือจองเป็นแบบ private แล้วก็จะไม่มีการแชร์ลิงก์จะไม่มีคนอื่นมายุ่งด้วยอะไรเงี้ยค่ะเวลาทำกิจกรรมมันก็จะสะดวกอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าในกลุ่มก็จะมีให้เลือกหลายตัวที่แบบว่ามีทั้งแชร์ลิงก์มันก็จะถูกไปกว่านิดนึงตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะพร้อมดินเนอร์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยแต่คือจะใช้ระยะเวลานานกว่าตอนเช้าก็ได้คนละฟีลลิ่งกันเนาะใช่คือถ้าคนที่มีเวลาและอยากสัมผัสจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลือกได้แต่คือตอนนี้คือในความที่แบบว่า3 ทุ่มมันต้องพิกอัพไทม์ที่โฮเทลแล้วก็คือจะไปบินอะไรเงี้ยก็คือเรามีเวลาแค่ครึ่งวันเราก็เลยแบบเราคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันจะมีไปได้ไหมที่คนอยากบุ๊กเวลาแบบนี้กลับมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นี่ก็จะเป็นราคาพิเศษนิดนึงอะไรก็เราคุยกับเขาไปประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็คือคนเลือกเป็น private นะคะ2 คนอันนี้มันก็จะตกประมาณคนละ2,500แล้วนะประมาณ2,500ใช่ก็ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะคะเพราะว่าไม่มีคนบนรถเวลาใช่มีแค่เราไม่เหม็นไม่อะไรดีนะก็ต่อรองเนาะใช่ต่อรองเที่ยวที่นี่อย่างเงี้ยต่อรองกันได้คนที่นี่น่ารักใช่ค่ะ nice มากแล้วยิ่งรู้ว่าเราเป็นคนไทยคือnice นี่ก็คือทริปของฝนก็คือรถ1 คัน private สำหรับ2 คนจะบอกว่าสังเกตรถนะรถจะมีเหมือนแบบว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวต้องโหนปะอะไรประมาณนี้แบบว่าให้เราโหนหรือเปล่าเวลาอยู่เพราะว่าอยู่ในจูนในทรายทะเลทรายนี่น่าจะแบบว่าอะไรเองอะเนาะทรงตัวไม่อยู่อะไรงี้ใช่อันนี้เขาก็จะมีเนี่ยอะไรวะ government อะไรของเขา for ใช่ for your safety อะไรก็ในกลับมาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เฟิร์นบุ๊กไปก็คือเป็น private 2 คนทริปนี้ก็คือจะนั่งขี่อูฐถ่ายรูปเขาถามว่าจะเอาขับรถอะไรนะ ATV ไหมเราก็เลยบอกไม่เอาฉันไม่มีเวลาแน่ๆเลยเธอเราก็บอกว่าอยากแค่ขี่อูฐถ่ายตรงทะเลทรายไม่เข้าแคมป์ไม่กินดินเนอร์ก็คือกลับเลยแล้วเดี๋ยวก็จะไปอีกที่หนึ่งก็คืออาราเบียนทีเฮาส์ค่อยไปดูกันค่ะเจอน้องอูฐตัวเป็นๆ Hi Camel Hi ตอนนี้เราก็กำลังเลือกอูฐอยู่นะคะถือนะกลัวจะเสียงไม่ดังตอนนี้กำลังเลือกอูฐอยู่ค่ะจะอูฐตัวไหนดีคะ
มากค่ะ อันนี้เหมือนประมาณว่าซ้อมอูฐก่อนเรียนอูฐเป็นอะไรที่ยากมากๆ มาก ตื่นเต้นมาก น้องจะล้มตอนไหนก็ได้ ถ้าน้องไม่พอใจ ทุกคนหลังจากที่คนไปขี่อูฐมาแล้วนะคะ จะบอกว่าการขี่อูฐเนี่ย5 นาทีไม่ถึงเลย ก็ในความที่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ร้อนด้วยแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็แค่ขี่อูฐ5 นาทีวนรอบเซอร์เคิลที่เขามีให้แล้วก็จบตอนนี้นะคะ เราพร้อมที่จะไปที่เรดแซนแล้ว ตอนนี้เราต้องคาดเบลต์นะคะทุกคนไดเวอร์ของเราเอาลมออกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค let's go มาแล้ว and diver yeah say hi โอ้โหคนดูก็อย่าเพิ่งปวดหัวกันนะคะ เก่งมากคนขับว่า ตอนนี้รู้แล้วว่าการคาดซิสเมลมันเป็นยังไงนะคะทุกคน safety first นะคะ แล้วหลังเป็นไงบ้างคะ ด้านหลังเหรอคะสบายมากค่ะ พี่ชอบค่ะลูกพี่ชอบ High risk high return เอาไม่ใช่ค่ะ คือของจริงมันสวยมากมันเหมือนแบบ มันเหมือนปลอมอ่ะ มันเหมือนการวาดรูปอ่ะ แต่คือมันของจริงอ่ะสวยมากเราก็มาถึงที่ทะเลทรายจริงๆแล้วนะคะของจริงคือทรายเหยียบทรายแล้วร้อนมาก แต่นะเมื่อกี้ถือว่าโอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูก่อนนะ เป็นประมาณนี้ร้อนมาก โอเคเราไปถ่ายรูปกัน เราก็ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับกันตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะตอนนี้เป็นเวลา3 โมงครึ่ง
เราจะไปต่ออาราเบียนไหมไปเนาะได้หาอะไรกินกันเนาะ ได้เลยหิวแล้ว เดี๋ยวจะไปดรอปที่อาราเบียนทีเฮาส์เนาะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ แต่เมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วอุ๊ยลมอื้อหือลมแรงมาก ตอนเย็นจะลมแบบนี้แล้วก็มีทรายมีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วก็เย็นๆแล้ว เพราะว่าประมาณ5 โมงเย็นแล้วก็ชอบแสงอาทิตย์แบบนี้จังเลย ขอให้ได้มีคนทักนะคะรถคันนั้น ชอบการสัญจรของที่นี่มาก คือถ้าเปรียบกับเมืองจีนอะใกล้เคียงเห็นไหมเขาน่ารักมากเลยอะตายแล้วเขาเจอเป็นอะไรที่มีวัฒนธรรมดีอะไรอย่างนี้ สุภาพมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปคล้ายๆคือไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่คือมันเป็นสถานที่ที่สวยมาก มันเหมือนเป็นแบบมัสยิดอะไรอย่างเงี้ยชอบตรงนี้โอ้ยมีน้ำให้เจ้าเหมียวด้วยค่ะไม่ใช่สมบูรณ์เราก็มาถึงร้านอาราเบียนทีเฮาส์แล้วนะคะบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ nice มากอร่อยมากเลยค่ะ กินไม่หยุดเลยค่ะเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยค่ะถ้าน่าจะช้อน อันนี้เราสั่งสลัดอะไรอ่ะ Biryani. โอ้ sorry Good. Salad. แซ่บ Chicken biryani. This one salad สลัด with cream right here และอันนี้นะคะก็เป็นอาหารสำหรับมื้อนี้ของเรา มีอะไรบ้าง มีสลัด สลัดเขาเรียกว่าทบปะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขาในคอมเมนต์มาใช่ไหม อร่อยมาก แล้วก็อันนี้ นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็อารมณ์คล้ายๆบ้าน ข้าวหมกไก่ อื แต่ ม ว่า ข้าวหมกไก่แหละเนาะ ข้าวหมกไก่เนาะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าต้นตำรับเขาจะเป็นยังไง ก็ อัน จะ นี้ มีเหมือนเป็นแผ่นแป้งโรตีค่ะ เป็นไงคะรสชาติ อร่อยมาก หายไปครึ่งนึงแล้วนะอืม โอเคขอตัวไปกินก่อน โอเคบายบาย โอเคจบไปสำหรับทริปนี้นะคะทุกคนแต่ก็มาถึงห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะอาบน้ำแต่งตัวคืนนี้ก็คือจะบินออกจากดูไบแล้วก็กลับปักกิ่งนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็โอเคสัญญาว่าจะอัปเดตเรื่องเควินครูเรื่อยๆนะคะ ยังไงอยากรู้อยากถามอะไรก็เมนมาได้ค่ะ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามติด subscribe นะคะบ๊ายบาย